เคยสงสัยไหมครับว่ามนุษย์กับสุนัขเป็นเพื่อนคู่คิดกันมานานแค่ไหนหลักฐานทางประวัติศาสตร์ชิ้นสำคัญจะพาเราย้อนเวลากลับไปสำรวจความสัมพันธ์อันแสนพิเศษนี้ครับความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์และสุนัขนั้นยาวนานกว่าที่เราคิดหลักฐานทางโบราณคดีเผยเห็นร่องรอยของมิตรภาพนี้ย้อนกลับไปนับหมื่นปียุโรปในยุคดึกดำบรรพ์ช่วงเวลาประมาณ 18,800 ถึง 36,500 ปีที่แล้วนักโบราณคดีได้ค้นพบหลักฐานในถ้ำโชเวทางตอนใต้ของฝรั่งเศสเป็นรอยเท้าของเด็กน้อยที่เดินคู่ไปกับรอยเท้าสุนัขที่ถูกเก็บรักษาไว้เป็นอย่างดีในพื้นถ้ำร่องรอยเหล่านี้แสดงให้เห็นถึงความผูกพันอันลึกซึ้งระหว่างมนุษย์กับสุนัขตั้งแต่ครั้งอดีตการรอยเท้าน้อยๆที่เคียงข้างรอยเท้าสุนัขเป็นเครื่องพิสูจน์ถึงมิตรภาพที่เหนือการเวลาบ่งบอกว่าสุนัขไม่ได้เป็นเพียงแค่สัตว์เลี้ยงแต่พวกมันมีบทบาทสำคัญในชีวิตของมนุษย์ยุคแรกไม่ว่าจะเป็นเพื่อนคู่คิดในการล่าเหยื่อผู้พิทักษ์หรือเพื่อนเล่นของเด็กๆการค้นพบครั้งนี้ทำให้เราได้เห็นว่าความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับสุนัขนั้นเก่าแก่และลึกซึ้งกว่าที่เราเคยคิดไว้เป็นเรื่องราวความผูกพันข้ามสายพันธุ์ที่ส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่นและจะยังคงอยู่กับเราตลอดไปสุนัขในยุคเกอร์เบกลีเทเปเป็นโบราณคดีที่น่าทึ่งในตุรกีซึ่งมีอายุย้อนกลับไปถึง 12,000 ปีก่อนคริสตกาลที่นี่นักโบราณคดีได้ค้นพบหลักฐานสำคัญที่บ่งชี้ถึงความสัมพันธ์อันยาวนานระหว่างมนุษย์กับสุนัขหนึ่งในหลักฐานที่โดดเด่นคือภาพแกะสลักนูนต่ำรูปสุนัขซึ่งแสดงให้เห็นถึงมนุษย์ยุคแรกมีความเกี่ยวข้องอย่างใกล้ชิดกับสัตว์เหล่านี้การแกะสลักเหล่านี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่ภาพสุนัขธรรมดาแต่ยังบ่งบอกถึงสถานะพิเศษหรือบทบาทสำคัญของสุนัขในพิธีกรรมทางศาสนาหรือสังคมในยุคนั้นอย่างไรก็ตามข้อมูลเกี่ยวกับปฏิสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับสุนัขในยุคนั้นยังมีจำกัดทำให้เราได้แต่คาดเดาเกี่ยวกับความสัมพันธ์ที่แท้จริงระหว่างสุนัขและมนุษย์ในยุคเกอร์เบกลีเทเปครับถึงแม้ว่าเราอาจจะไม่สามารถระบุได้อย่างแน่ชัดว่าสุนัขมีบทบาทอย่างไรในสังคมยุคนั้นแต่การค้นพบภาพแกะสลักรูปสุนัขที่เกอร์เบกลีเทเปก็เป็นหลักฐานสำคัญที่แสดงให้เห็นว่ามนุษย์และสุนัขมีความผูกพันกันมาอย่างยาวนานและสุนัขอาจมีบทบาทสำคัญในชีวิตมนุษย์ตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์สุนัขในเมโสโปเตเมียในดินแดนเมโสโปเตเมียอันอุดมสมบูรณ์ซึ่งเป็นแหล่งอารยธรรมที่เก่าแก่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลกสุนัขไม่ได้เป็นเพียงแค่สัตว์เลี้ยงแต่พวกมันมีบทบาทสำคัญทั้งในชีวิตประจำวันและในตำนานของชาวเมโสโปเตเมียในมหากาพย์กิลกาเมชวรรณกรรมที่เก่าแก่ที่สุดเรื่องหนึ่งของโลกสุนัขถูกกล่าวถึงในฐานะเพื่อนผู้ซื่อสัตย์ของเทพธิดาอินันนาหรืออิสตาซึ่งมักจะปรากฏตัวพร้อมสุนัขล่าเนื้อ7 ตัวนอกจากนี้หลักฐานทางโบราณคดียังบ่งชี้ว่าชาวเมโสโปเตเมียรู้จักการใช้ปลอกคอสุนัขมานานกว่า 5,000 ปีแล้วโดยมีการค้นพบจี้ทองคำรูปสุนัขพันธุ์ซาลูกิสวมปลอกคอซึ่งมีอายุย้อนไปถึง 3,300 ปีก่อนคริสตกาลสุนัขในเมโสโปเตเมียไม่ได้มีความสำคัญแค่ในเชิงสัญลักษณ์เท่านั้นแต่พวกมันยังมีบทบาทสำคัญในชีวิตประจำวันของชาวเมโสโปเตเมียด้วยโดยถูกใช้ในการล่าสัตว์ต้อนสัตว์และเฝ้าบ้านสุนัขถือเป็นทรัพย์สินที่มีค่าและมีการออกกฎหมายเพื่อคุ้มครองพวกมันประมวลกฎหมายฮัมมูราบีซึ่งเป็นประมวลกฎหมายที่เก่าแก่ที่สุดของโลกมีกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับสุนัขโดยเฉพาะซึ่งแสดงให้เห็นถึงความสำคัญของสุนัขในสังคมเมโสโปเตเมียจากหลักฐานทางประวัติศาสตร์และโบราณคดีเราจะเห็นได้ว่าสุนัขมีความผูกพันอย่างใกล้ชิดกับชาวเมโสโปเตเมียและมีบทบาทสำคัญทั้งในชีวิตประจำวันและในวัฒนธรรมของพวกเขาสุนัขในอียิปต์โบราณในอียิปต์โบราณสุนัขมีความสำคัญอย่างมากในชีวิตผู้คนพวกมันไม่ใช่แค่สัตว์เลี้ยงแต่เป็นเพื่อนคู่คิดและยังมีความเกี่ยวข้องกับเทพเจ้าอีกด้วยสุนัขในอียิปต์มีความเชื่อมโยงกับเทพอนูบิสเทพเจ้าที่มีศีรษะเป็นสุนัขจิ้งจอกซึ่งเป็นผู้พิทักษ์วิญญาณและนำทางวิญญาณไปสู่โลกหน้าชาวอียิปต์ให้เกียรติสุนัขอย่างสูงพวกเขามักจะฝังสุนัขอย่างหรูหราโดยเฉพาะอย่างยิ่งวิหารอนูบิสที่ซักคาราเพื่อให้สุนัขของพวกเขาเดินทางไปสู่ทุ่งกกซึ่งเป็นดินแดนแห่งชีวิตหลังความตายอาโบติยูเป็นสุนัขที่มีชื่อเสียงมากในยุคนั้นมันถูกฝังอย่างยิ่งใหญ่ใกล้กับกีซ่าในช่วงอาณาจักรเก่าประมาณ 2,613 ถึง 2,181 ปีก่อนคริสตกาล
ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความเคารพที่ชาวอียิปต์มีต่อสุนัขอัมโบติยูเป็นสหายผู้พักดีของข้าราชบริพารคนหนึ่งมันถูกวางไว้บนเตียงพร้อมกับโลงศพผ้าป่าและเครื่องหอมซึ่งเป็นของขวัญจากคลังของราชวงศ์ชาวอียิปต์รักสุนัขเหมือนเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวพวกเขาทำมัมมี่ให้สุนัขด้วยความเอาใจใส่เหมือนสมาชิกในครอบครัวเมื่อพวกมันตายไปการไว้ทุกข์กับการสูญเสียสุนัขเป็นเรื่องที่จริงจังมากบางครอบครัวถึงกับโกนคิ้วเพื่อแสดงความโศกเศร้าภาพวาดของฟาโรห์รามเสสที่2แสดงให้เห็นพระองค์อยู่เคียงข้างสุนัขล่าสัตว์ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นเพื่อนและความผูกพันที่แข็งแกร่งระหว่างมนุษย์กับสุนัขแม้แต่ในโลกหลังความตายจากหลักฐานทางประวัติศาสตร์และโบราณคดีเราจะเห็นได้ว่าชาวอียิปต์มีความสัมพันธ์ที่พิเศษและลึกซึ้งกับสุนัขของพวกเขาสุนัขในกรีกโบราณในยุคกรีกโบราณสุนัขไม่ได้เป็นเพียงแค่สัตว์เลี้ยงแต่พวกมันมีบทบาทสำคัญในสังคมวัฒนธรรมและแม้แต่ในตำนานของเทพของชาวกรีกชาวกรีกให้ความสำคัญกับสุนัขในฐานะเพื่อนและผู้ช่วยพวกเขาเลี้ยงสุนัขไว้เพื่อล่าสัตว์เฝ้าบ้านและปกป้องฝูงสัตว์นอกจากนี้สุนัขยังปรากฏอยู่ในตำนานและความเชื่อของชาวกรีกมากมายเซอร์เบรัสสุนัขสามหัวผู้เฝ้าประตูนรกในตำนานเทพกรีกเป็นสัญลักษณ์ของความภักดีและการปกป้องอาร์เทมิสเฮคาเทเทพธิดากรีกผู้เลี้ยงสุนัขเป็นสหายโดยอาร์เทมิสเลี้ยงสุนัขล่าเนื้อส่วนเฮคาเทเลี้ยงสุนัขโมเลเซียนสีดำในงานศิลปะกรีกเช่นใจการไฮเดียรูปทรงสีดำของแคริเทนเรามักจะเห็นเฮอร์คิวลิสอยู่กับเซอร์เบรัสสุนัขในฐานะสัญลักษณ์แห่งปัญญาและความภักดีชาวกรีกมองว่าสุนัขเป็นสัตว์ที่ฉลาดและซื่อสัตย์พวกเขาเชื่อว่าสุนัขมีความสามารถในการแยกแยะมิตรและศัตรูซึ่งเป็นคุณสมบัติที่น่ายกย่องโซเคราติสนักปรัชญาชาวกรีกกล่าวว่าความสามารถในการแยกแยะระหว่างเพื่อนและศัตรูโดยอาศัยความรู้เพียงอย่างเดียวนั้นเป็นเครื่องหมายของปัญญาสุนัขเป็นเครื่องเตือนใจว่าเพื่อนแท้คือผู้ที่เราสามารถรับรู้ได้ด้วยความเข้าใจอย่างแท้จริงซึ่งแตกต่างจากมนุษย์ที่มักถูกหลอกอาร์กอสสุนัขผู้ซื่อสัตย์ของโอดิซิอุสในมหากาพย์โอดิซีเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนของความภักดีที่ไม่เปลี่ยนแปลงแม้โอดิซิอุสจะปลอมตัวกลับบ้านอาร์กอสก็ยังจำเจ้านายของตนได้และแสดงความดีใจก่อนจะจากโลกไปอย่างสงบแม้แต่ชื่อของโรงเรียนปรัชญาชินิซิซึมก็ยังมีรากศัพท์มาจากคำว่าคายอนในภาษากรีกที่แปลว่าสุนัขซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงความภักดีและความมุ่งมั่นของผู้ติดตามนอกจากนี้ในหนังสือรีพับลิกของเพลโตสุนัขยังได้รับการยกย่องว่าเป็นนักปรัชญาที่แท้จริงเนื่องจากความสามารถในการแยกแยะระหว่างความจริงและความเท็จสุนัขในโรมโบราณสุนัขมีความสำคัญไม่ยิ่งหย่อนไปกว่าในอารยธรรมกรีกพวกเขาได้รับการยกย่องในฐานะผู้พิทักษ์ที่ซื่อสัตย์และเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญของชีวิตประจำวันชาวโรมันมองว่าสุนัขเป็นผู้พิทักษ์ที่ไว้ใจได้ซึ่งคอยปกป้องบ้านเรือนและทรัพย์สินของพวกเขาคำว่าคาเวคาเนมซึ่งแปลว่าระวังหมาเป็นวลีที่นิยมใช้กันและมักจะปรากฏอยู่บนภาพโมเสกและป้ายหน้าบ้านเพื่อเตือนผู้มาเยือนให้ระมัดระวังกวีชาวโรมันอย่างเวอร์จิลได้เน้นย้ำถึงความสำคัญของสุนัขเฝ้าบ้านโดยกล่าวว่าหากไม่มีสุนัขเฝ้ายามคุณจะต้องหวาดกลัวโจรผู้ร้ายในยามเที่ยงคืนนักเขียนและปัญญาชนชาวโรมันผู้มีชื่อเสียงเวโรยังแนะนำว่าทุกครอบครัวควรมีสุนัขไว้ทั้งล่าสัตว์และเฝ้าบ้านเพื่อป้องกันภัยอันตรายต่างๆทั้งจากมนุษย์และสัตว์ร้ายชาวโรมันรักสุนัขและมองพวกมันเป็นสัตว์เลี้ยงที่ซื่อสัตย์พวกเขามักจะปรากฏอยู่ในงานศิลปะต่างๆเช่นภาพโมเสกภาพวาดและงานเขียนซึ่งแสดงให้เห็นถึงความผูกพันอันลึกซึ้งระหว่างมนุษย์และสุนัขชาวโรมันเชื่อว่าสุนัขมีความสามารถพิเศษในการรับรู้ถึงสิ่งเหนือธรรมชาติโดยเฉพาะอย่างยิ่งการปรากฏตัวของซิเวียเทพธิดาที่เกี่ยวข้องกับพูดผีปีศาจและเวทมนต์คาถาพวกเขาเชื่อว่าสุนัขจะเห่าเพื่อเตือนถึงการมาถึงของเทพธิดาองค์นี้กฎหมายโรมันให้ความสำคัญกับบทบาทของสุนัขในการปกป้องบ้านเรือนและฝูงสัตว์มีคดีความที่บันทึกไว้เกี่ยวกับชาวนาที่สุนัขของเพื่อนบ้านช่วยชีวิตหมูของเขาจากหมาป่าซึ่งแสดงให้เห็นถึงความสำคัญของสุนัขในสังคมโรมันเวโรได้แนะนำฟาร์มทุกแห่งควรมีสุนัข2 ตัวโดยเลี้ยงไว้ในบ้านในเวลากลางวันและปล่อยให้เดินเตร่ในเวลากลางคืนเพื่อป้องกันอันตรายนอกจากนี้เขายังแนะนำให้เลือกสีสุนัขสีขาวมากกว่าสีดำเพื่อให้ง่ายต่อการแยกแยะระหว่างสุนัขของตนกับหมาป่าในความมืดความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับสุนัขนั้นมีมายาวนานและลึกซึ้ง
สุนัขไม่ได้เป็นเพียงแค่สัตว์เลี้ยงแต่พวกมันมีบทบาทที่หลากหลายในอารยธรรมโบราณทั้งในฐานะเพื่อนร่วมงานผู้พิทักษ์สัญลักษณ์ทางศาสนาไปจนถึงสัญลักษณ์แห่งความภักดีและปัญญาพวกมันถูกบันทึกไว้ในงานศิลปะวรรณกรรมและความเชื่อต่างๆสะท้อนให้เห็นถึงความสำคัญของสุนัขในชีวิตมนุษย์ตั้งแต่อดีตอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจและอัปเดตวิดีโอใหม่ๆจากช่อง Histozone ค่ะ